วันนี้ผมพามาชมต้นโมกนะครับช่วงนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ครับประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับโมกเนี่ยจะสวยสุดในช่วงนี้นะครับช่วงประมาณหมดหนาวไปแล้วนะครับเขาจะเริ่มออกดอกนะครับต้นนี้เป็นต้นโมกเวียดนามที่ผมนำโครงสร้างมาจากเวียดนามนะครับสร้างมาได้ประมาณ7 ปีนะครับจากตอก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับลักษณะพิเศษของต้นโมกเวียดนามก็คือโมกเวียดนามเนี่ยจะมีปุ่มครับซึ่งโมกของเวียดนามเองเนี่ยมีหลายพันธุ์มากนะครับมีปุ่มเล็กปุ่มใหญ่ใบเล็กใบใหญ่นะครับต้นนี้เป็นต้นที่มีปุ่มนะครับปุ่มขนาดกลางๆนะครับยิ่งเลี้ยงนานเขาจะยิ่งขึ้นปุ่มมากอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของโมกเลยนะครับใบตัวนี้มีเป็นใบขนาดกลางๆไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ออกดอกหอมดอกของต้นโมกชุดนี้นะครับจะเป็นโมกที่ผมมองว่าดอกดกในที่นี้หมายความว่าพอดอกเก่าเขาหมดไปนะครับเขาจะมีดอกใหม่มาทดแทนนะครับดอกเขาจะอยู่ได้ประมาณเป็นเดือนเลยนะครับก็จะมีดอกให้ชมตลอดที่ผมไม่ตัดแต่งเนี่ยเพราะว่าดอกเขาออกติดปลายนะครับผมก็เลยปล่อยให้เป็นพุ่มไปก่อนนะฮะดูดอกนะครับช่วงนี้ดูดอกดมกลิ่นหอมๆไปก่อนนะฮะก็เลยจะไม่ตัดนะฮะเพราะว่าดอกเขาออกตรงปลายกิ่งนะครับเดี๋ยวหมดดอกแล้วผมค่อยซอยกระชับเข้าไปนะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นของต้นโมกนะครับที่ดอกเขาจะออกตลอดปีแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดอกดกสุดนะครับนี่ก็อยู่ในกระถาง80 เซนนะครับแล้วก็สร้างได้จบแล้วนะครับได้พุ่มได้ทุกอย่างแล้วดอกดกมากนะครับอันนี้ดอกนะจะสังเกตเห็นง่ายๆเลยนะครับเนี่ยเขาจะยังมีดอกตูมอยู่นะครับพอดอกนะฮะยังมีดอกตูมอยู่พอดอกบานโรยไปล่วงหล่นไปแล้วนะฮะนี่หล่นไปชุดหนึ่งแล้วครับแล้วก็ยังจะมีชุดใหม่ขึ้นมาอันนี้เป็นลักษณะพิเศษของต้นโมกเวียดนามสายพันธุ์นี้ครับเดี๋ยวลองไปดูต้นโมกลาบ้านเราครับต้นต่อไปเป็นต้นโมกลานะฮะเป็นต้นโมกลาเป็นพันธุ์ไม้บ้านเรานะครับจะเห็นว่าออกดอกดกเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเดียวกันนะครับแล้วก็ผมก็ยังไม่ตัดกิ่งเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าดอกดกมากตอนนี้เป็นช่วงที่เขาออกดอกเขาจะติดตรงปลายกิ่งนะครับผมก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะครับให้ดอกหมดก่อนแล้วค่อยซอยไม้นะฮะก็จะสังเกตเห็นว่าใบเขาจะใหญ่กว่าโมกเวียดนามเล็กน้อยนะครับซึ่งโมกเวียดนามตัวใบใหญ่ก็มีนะครับใบเล็กก็มีใบจิ๋วใบแค่อะไรมีนะฮะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยจะมีเป็นโมกลาโมกหนูลานะฮะถ้าโมกหนูลาใบก็จะเล็กกว่านี้นิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นโมกลาบ้านเราอายุก็หลาย10 ปีเช่นกันนะครับต้นนี้ก็ติดดอกดกทั้งต้นเหมือนกันนะครับแล้วผมก็ยังไม่ตัดเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าดอกของโมกลานะครับจะออกมาแล้วก็ร่วงไปนะครับแล้วก็ออกมาอีกชุดหนึ่งก็ร่วงไปแต่ดอกเขาเนี่ยจะเท่าที่ผมสังเกตนะฮะถ้าออกมา2 ต้นนี่ออกมาดอกมาพร้อมกันโมกเวียดนามเนี่ยจะดอกอยู่ทนกว่านะครับในกรณีนี้เป็นสิ่งที่ผมสังเกตเอานะครับสังเกตดูครับส่วนต้นด้านหลังที่มองเห็นนั่นเป็นโมกหนูลานะครับเป็นโมกหนูลาตัวที่บ้านเรานิยมเล่นกันแต่ออกมาก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าทำไมใบออกมาเหลืองครับทีแรกใบก็ดูเขียวดีนะครับแล้วก็ใบเริ่มเหลืองนะครับจะเห็นว่าใบเขาจะเล็กและดอกดกนะครับอันนี้เป็นโมกหนูลาบ้านเราเดี๋ยวไปดูต้นโมกหนูซ้อนอีกต้นครับต้นนี้เป็นต้นโมกหนูซ้อนนะครับโมกหนูซ้อนจะคล้ายๆโมกหนูลาคือมีใบเล็กดอกเล็กแต่ว่าแตกต่างกันตรงดอกนะครับอันนี้จะเห็นว่าดอกของโมกหนูซ้อนดอกเขาจะซ้อนนะฮะดอกซ้อนหมายความว่าดอกเขามี2 ชั้นนะครับเริ่มออกดอกเหมือนกันนะครับอันนี้เริ่มออกดอกครับอันนี้จะเห็นดอกชัดนะครับเริ่มออกดอกเหมือนกันนะครับช่วงนี้ช่วงอย่างที่บอกนะครับช่วงปลายหนาวเนี่ยฮะมันจะเป็นช่วงที่โมกสวยสุดนะฮะอันนี้เท่าที่ผมสังเกตเองนะครับแล้วก็ดอกเขาจะออกเต็มต้นเลยเนี่ยดอกเต็มเลยนะฮะแต่ตอนนี้ดอกยังไม่บานนะครับนี่ก็เป็นโมกหนูซ้อนที่ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยมีใครไม่ค่อยได้ทำกันหรือยังไงไม่ทราบนะครับไม่ค่อยเห็นในงานประกวดหรือในท้องตลาดนะครับต้นนี้เป็นต้นโมกหนูซ้อนรุ่นแรกๆเลยจะเห็นว่าต้นใหญ่มากนะครับต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้ก็สร้างมาเกือบจบแล้วเหลือรอพุ่มแน่นนิดหน่อยนะครับ
นี่ก็ใช้เวลาสร้างหลายปีอยู่นะครับต้นนี้อายุต้นผมว่าอย่างน้อยเลยนะครับต้องเป็น20 กว่าปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดนะฮะซึ่งความนิยมเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมเพราะเขาเชื่อกันว่ากิ่งมันเปราะนะครับแต่ว่าเราก็สามารถเข้าลวดได้นะครับผมก็เข้าลวดทำกิ่งได้เหมือนกันโดยใช้ลวดปกติเนี่ยทำให้เบาๆมือหน่อยนะครับก็เข้าลวดทำกิ่งได้เช่นกันนะครับซึ่งเป็นไม้ที่ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดและหายไปนะครับจริงๆแล้วโมกหนูซ้อนเป็นโมกที่เหมาะกับการทำบอนไซนะครับเพราะว่าเลี้ยงง่ายดอกดกนะครับดอกเขาดกนะครับเวลาออกดอกเนี่ยดอกเขาจะติดปลายๆขาวๆเหมือนหิมะเลยนะครับดอกเขาไม่ค่อยห้อยนะครับแต่ถ้าโมกหนูลาเนี่ยดอกเขาจะห้อยๆลงมานะฮะไอ้นี่ดอกเขาไม่ค่อยห้อยดอกเขาจะติดต้นนะครับจะสังเกตว่าดอกเขาไม่ค่อยห้อยนะครับมันก็จะติดคล้ายๆหิมะเกาะที่ตรงต้นไม้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นโมกหนูซ้อนที่ปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นมากนักครับอีกตัวหนึ่งจะเรียกกันว่าโมกดอกส้มนะครับหรือโมก300 ยอดนะครับเป็นจะคล้ายๆโมกราชินีช่วงนี้โมกตัวเนี้ยเขาจะทิ้งใบหมดทั้งต้นเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มปลิใบแล้วนะครับเริ่มปลิแล้วนะฮะเขาจะเริ่มปลิใบแล้วปลิใบเขาจะปลิพร้อมกันทั้งต้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ติดดอกอันนี้เป็นดอกสีส้มนะฮะเป็นโมก300 ยอดนะครับที่ว่ากันว่าเป็นไม้เฉพาะถิ่นนะฮะจะมีอยู่ทางแถว300 ยอดทางจังหวัดประจวบนะครับเดี๋ยวไปดูโมกราชินีครับต้นนี้เป็นต้นโมกราชินีนะครับโมกราชินีก็จะเป็นไม้ประจำถิ่นเหมือนกันนะครับจะมีอยู่ทางป่าในจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นโมกราชินีที่ตระกูลโมกนะครับมีดอกสีขาวช่วงนี้จะคล้ายๆโมก300 ยอดนะครับคือเขาทิ้งใบหมดแล้วเขาจะเริ่มแตกใบแล้วตอนนี้เขาจะเริ่มแทงใบแล้วนะครับนะอันนี้โมกราชินีเนี่ยจะมีดอกสีขาวนะครับแล้วโครงสร้างต้นนี้เก่ามากนะฮะเก่าจากธรรมชาติเลยนะฮะเก่าธรรมชาติเป็นไม้ที่ได้มาหลายน่าจะ20 กว่าปีนะฮะที่ผมได้มานะครับแล้วก็ขายไปแล้ววันหนึ่งผมก็ไปเจอต้นนี้ที่ร้านค้าบอนไซอีกเช่นกันผมก็ซื้อกลับมานะครับเดิมเป็นโครงสร้างที่ผมได้มาเองนะครับแล้วก็ไปเจอก็เอากลับมาเลี้ยงอีกนะฮะจะสังเกตว่าตอนนี้เริ่มแทงใบอ่อนแล้วนะลักษณะเขาเหมือนไม้ตายเลยแต่ยังไม่ตายนะครับพวกนี้กิ่งเขายังเขียวอยู่นะครับสังเกตง่ายๆก็คือขูดดูนะฮะกิ่งเขายังเขียวอยู่นะฮะแล้วก็ขูดกิ่งเขาจะมียางสีขาวนะฮะอันนี้เป็นธรรมชาติของโมกนะครับโมกราชินีก็จะมีดอกสีขาวนะครับต้นนี้เป็นต้นโมกมาเลนะฮะที่ผมไปมาเลแล้วเพื่อนที่มาเลให้มานะฮะเขาดัดเป็นตัวอักษรนะฮะเขาบอกเป็นตัวอักษรนะครับอันนี้ก็คือเกิดจากการดัดแต่หลาย10 ปีแล้วนะครับประมาณ10 ปีน่าจะได้นะฮะก็ผมก็มาเลี้ยงดอกดกเช่นกันมาออกช่วงนี้เหมือนกันนะครับโมกมาเลจะคล้ายๆโมกลาบ้านเรานะครับแต่ว่าใบของเขาเนี่ยจะเรียวยาวกว่านะครับเรียวยาวนะครับแล้วก็ออกดอกเหมือนกันเลยแล้วว่ากันว่าโมกมาเลเนี่ยผิวของเขาเนี่ยจะขาวนวลนะครับแล้วก็ลำต้นจะไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะค่อนข้างเรียบนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดระหว่างโมกมาเลกับโมกเวียดนามนะฮะคือโมกมาเลเนี่ยจะคล้ายสายพันธุ์บ้านเราแต่ดูที่ใบเอาเดี๋ยวผมจะพาไปดูโมกมาเลอีกต้นหนึ่งที่ลิดใบแล้วใบเล็กนะครับเลี้ยงอยู่ในกระถางแล้วใบเล็กคือต้นเนี้ยผมเลี้ยงตามปกตินะฮะแล้วก็เลี้ยงแช่น้ำนะฮะแล้วเขาก็แตกมาก็ให้ปุ๋ยให้อะไรเงี้ยใบค่อนข้างใหญ่นะครับแต่อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นไม้เกาะหินทำมาไว้แล้วลิดใบจนใบเล็กตามมาครับต้นนี้เป็นต้นโมกมาเลเหมือนกันนะครับที่ผมเลี้ยงในกระถางเล็กเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นไม้เกาะหินอันนี้ผมลิดใบบ่อยกว่าต้นนู้นต้นเมื่อสักครู่เนี่ยผมไม่เคยลิดใบเลยนะครับต้นนี้ผมลิดใบมาประมาณ2-3 ครั้ง3 ครั้งนะครับเดิมก็ใบใหญ่ครับปัจจุบันนี้ใบเล็กนะครับใบเล็กแทบจะเป็นหนูลาเลยนะครับแต่สังเกตดูนะฮะใบโมกมาเลใบเขาค่อนข้างยาวนะครับใบจะยาวๆหน่อยครับดอกก็จริงๆดอกใหญ่นะครับนี่ยังดูเล็กลงนะครับนะฮะดอกก็จะใหญ่นะครับถ้าเป็นหนูลาดอกก็จะเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าใบเล็กลงเลยนะฮะอันนี้เป็น
เป็นข้อพิสูจน์ว่าโมกมาเลก็เลี้ยงให้ใบเล็กได้นะครับเนี่ยอันนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของโมกซึ่งโมกมีหลายชนิดอีกนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะครับที่นำเสนอได้ในวันนี้นะครับโมกมีหลายชนิดมากนะครับอย่างบ้านเรานี่มีโมกลาโมกหนูลาโมกซ้อนโมกหนูซ้อนนะครับแล้วก็มีโมกราชินีอีกหลายชนิดเลยนะครับและมีหลายสีด้วยนะครับมีสีเหลืองสีขาวสีชมพูสีส้มอันนี้นะฮะก็เป็นโมกที่อยู่ในบ้านเรานะครับที่เราไม่ได้มาจับแยกชนิดกันมากมายนะครับแต่ว่ามีเยอะนะฮะมีเยอะแล้วยังมีโมกเวียดนามโมกเวียดนามก็มีเป็น10ชนิดอีกนะครับกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ใบเล็กใบใหญ่มีเยอะแยะมากมายนะครับในตัวโมกมาเลเองเนี่ยอย่างน้อยเท่าที่ผมเคยไปคุยกับชาวมาเลนะครับเพื่อนๆชาวมาเลเขาก็บอกว่ามีอยู่3ชนิดเหมือนกันนะครับอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ แต่ผมอาจจะไม่รู้นะฮะผมเคยไปทำคลิปไว้นะครับลองค้นดูนะฮะที่ตอนไปมาเลนะฮะจะมีโมกมาเลอยู่3ชนิดที่วันนั้นเขาให้ผมดูนะครับแล้วเท่าที่ถามเขาก็บอกมีอยู่3ชนิดนะฮะแต่อาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะฮะอันนี้ไม่ขอยืนยันข้อมูลนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับโมกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ